หอมหากว่าแต่ว่าเดี๋ยวมอกวันนี้มันไม่ด้วยไม่สวยมันยาวมันเป็นลูกมันไม่เป็นมันไม่ใช่กวางแก้กวางบากเป็นฝนตกแล้วมั้งเป็นเป็นที่โตกลางเต็นท์เขามองให้นอดว่ะแล้วเดี๋ยวยุบทำไมวะทำไมวันเลยครับนี่แต่ก็ไม่เก็บแต่คนเดียวเก็บแต่วันนี้มันเอวก็ไม่ชอบนะอาทิตย์ขึ้นที่ยอดเขาศูนย์หมอกกำลังสลายแล้วเรามาชมธรรมชาติโอ้ยสีปลอดภัยห่างไกลโควิดบรรยากาศทางทิศกำลังขึ้นก็จะไปนะ